สวัสดีครับผมอาร์ตรุนวิทย์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมีแจกนะครับผม Text Animation Preset แบบนี้เลยครับผม18แบบนะให้ทุกคนได้ลองไปใช้กันนะครับแล้วก็ฟรีด้วยนะแต่ว่าวิธีการแจกนั้นแจกยังไงอ่าน description ข้างล่างนะครับผมหรือว่าถ้าใครมองไม่เห็นนะฮะจะมีพาสเวิร์ดขึ้นมุมขวาบนของจอนะครับสังเกตให้ดีนะครับผมจะมีพาสเวิร์ดนะฮะ6ตัวนะครับ6ตัวนี้จะมี2ชุดนะครับก็คือชุดละ3ตัวนะครับผมให้ไปใส่พาสเวิร์ดที่จะแตกไฟล์ดาวน์โหลดเอานะครับผมลองไปดูกันครับผมว่าทำยังไงสำหรับการใช้งานครับหลังจากที่แตกไฟล์มาแล้วนะครับผมก็จะได้คำว่าtext motion for walk by อาร์ตรุนวิทย์นะครับผมเป็นสกุลนี้นะครับผมเวลาจะ install นะครับผมทำยังไงได้บ้างครับสามารถดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากดับเบิลคลิกนะกลัวว่ามันจะหายไปอยู่ที่อื่นนะหาไม่เจอนะครับผมก็ทำการนะครับไปที่เอฟเฟกต์ของเรานะครับผมเอฟเฟกต์นะครับจากนั้นนะครับคลิกที่โฟลเดอร์ preset นะครับผมจะเก็บไว้ในนี้นะโฟลเดอร์ preset นี้นะที่เป็นรูปดาวเนี่ยนะครับผมทำการกดคลิกขวานะครับผมเสร็จแล้วเลือก import preset เข้ามานะครับฟึบเข้ามาจากนั้นเลือก preset นะครับผมที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยครับผมกด open ไปเลยครับฟึบทีนี้ลองไปดูกันครับผมว่ามันเป็นยังไงมันเข้ามาหรือยังนะครับผมเรากดนะครับปีกย่อยมานะครับ preset เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะเห็นว่ามีมาแล้วนะครับ text preset by Art Alunwit นะครับผมถ้าใครหาไม่เจอนะครับผมหรือว่าขี้เกียจหานะครับพิมพ์ชื่อผมไม่ก็ได้นะครับผม Art Alunwit นะฮะเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับทั้ง preset นี้เลยเอาวิธีการใช้งานนะครับผมหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับเราแตกไฟล์มาแล้วนะครับเราก็จะมาใช้กับตัวหนังสือกันนะครับตัวหนังสือนี่ผมจะเซตมันไว้ตรงกลางนะเพื่อที่เวลาจะทำงานจะทำงานได้ง่ายเพราะว่าเจ้ารีเซ็ตทั้งหมดเนี่ยครับผมที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเซตมาจากตัวหนังสือที่อยู่กึ่งกลางทั้งหมดนะครับผมเวลาจะใช้งานนะครับแล้วก็แค่ลากเข้าไปอย่างที่นี่ผมก็จะลากเจ้า bound in in and out เนี่ยลากเข้ามาที่ตัวแชทนะครับปึ้มมันก็เด้งประมาณนี้ปึ๊บประมาณนี้นะครับคำว่าน่ารักด้วยนะครับผมน่ารักเอาคำว่าอะไรดีเปลี่ยนเป็นสเกลอินสเกลอัพแล้วกันประมาณนี้ปุ๊บประมาณนี้แล้วก็จะเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงเหมือนตอนนี้เนี่ยครับผมอินสเกลอัพของผมนี่จะเป็นเด้งขึ้นมาแล้วก็ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้จะเห็นว่าแบบโพซิชันมันเด้งขึ้นมาแบบตรงๆนะครับแต่ว่าทำไมพอเวลาไปใช้เนี่ยนะมันกลับไม่ตรงนะครับผมเพราะว่านะครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกก็คือเราต้องเซตตัวหนังสือให้มันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วเราค่อยเปลี่ยนตำแหน่งเอาวิธีการแก้ไขนะครับผมถ้าเกิดกรณีนี้นะให้เราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนก่อนนะครับแล้วเราเข้าไปเซตโพซิชันตรงเนี้ยตัวหนังสือให้มันอยู่ตรงกลางให้หมดเลยประมาณนี้ผมก็เอาสเกลประมาณนี้แล้วกันให้มันอยู่ตรงกลางก่อนนะครับทีนี้เราก็ใช้ใหม่นะครับอินสเกลอัพเอาไปวางโพะเข้าไปแล้วลองเพย์ดูปึ้งขึ้นมามันมาประมาณนี้นะครับนี่เราจะเลื่อนลงมาข้างล่างแต่จะให้มันเด้งจากตรงนี้แหละไม่ใช่เด้งมาจากตรงกลางแล้วแบบมาใหญ่ตรงด้านล่างนะครับก็ง่ายๆครับผมเราปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมปิดไปให้หมดเลยเลื่อนมาดูตรงนี้ครับผมตรงแท็บวิดีโอเนี่ยครับผมแล้วก็โมชั่นนะครับไม่ใช่กราฟิกข้างบนนะโมชั่นนะครับโมชั่นของวิดีโอนะครับผมเราสามารถที่จะจับมันเลื่อนมันทั้งหมดนี่เลยปึ๊บเข้ามาหรือเนี่ยครับผมเลื่อนอย่างนี้เลยก็ได้เลื่อนทั้งอันทีนี้ลองเพย์ดูครับผมจะเห็นว่ามันเลื่อนไปตรงกลางแล้วเรียบร้อยนะครับผมมันก็ไม่ผิดเพี้ยนเหมือนตอนแรกแล้วครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับที่จะอยากจะสร้างได้เยอะกว่านี้หรืออยากจะต่อได้เยอะกว่านี้วิธีการทำอะไรต่างๆเงี้ยเยอะกว่านี้สนใจลงเรียนคอร์สออนไลน์ของผมได้เลยตอนนี้ก็มีคอร์สเปิดอยู่มีทั้ง2แบบสำหรับนักศึกษานะครับแล้วก็ทั้งบุคคลทั่วไปด้วยแต่สำหรับนักศึกษาก็จะไม่ได้มีเนื้อหาที่จะอัปเดตนะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาเต็มหลักสูตรนะครับแล้วก็มีซอสแอสเซทไฟล์ต่างๆที่เหมือนกับคอร์สใหญ่นะครับมีให้เหมือนกันส่วนที่เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับสามารถลงเรียนคอร์สนี้ได้เลยแล้วก็มีเนื้อหาอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับผมสามารถดาวน์โหลดฟรีแอสเซทต่างๆที่ผมลงให้ในคอร์สเนี่ยได้ด้วยวันนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าใครสนใจลงเรียนคอร์สสามารถอินบ็อกซ์เข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับยังไงขอฝากไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ